นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสภาพความเป็นอยู่ของครัวเรือนเป้าหมายในพื้นที่อำเภอระโนดกว่า10หลังคาเรือนตามโครงการ1องค์กร1 CSR 1ครัวเรือน1ปีเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชนมูลนิธิในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามนโยบายโดยการจัดกิจกรรมเพื่อรับผิดชอบสังคมในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาดังนี้ครัวเรือนนายคมกฤษสนธิกุลอายุ43ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม3คนประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปที่อยู่อาศัยชำรุดไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ปัจจุบันอาศัยโรงรถกำนันอยู่เป็นการชั่วคราวจากการสอบถามครัวเรือนต้องการสร้างบ้านอุปกรณ์สำหรับประกอบอาชีพช่างเชื่อมและทุนการศึกษาสำหรับบุตรสาวหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางนวลศรียอดเกลี้ยงอายุ59ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม6คนมีรายได้จากการปลูกผักขายที่อยู่อาศัยชำรุดไม่แข็งแรงหลังคารั่วจากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านทุนสำหรับประกอบอาชีพวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำการเกษตรและทุนการศึกษาสำหรับเด็กหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางน้อยสีเกลื่อนอายุ68ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม5คนประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปมีรายได้น้อยอยากทำอาชีพเสริมแต่ขาดทุนทรัพย์และสภาพที่อยู่อาศัยชำรุดจากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านทุนสำหรับประกอบอาชีพหรือวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำขนมโรตีหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางสาวสุกัญญาพันเดย์อายุ42ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม4คนมีรายได้น้อยสนใจประกอบอาชีพเสริมที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมจากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านทุนสำหรับประกอบอาชีพและทุนการศึกษาสำหรับเด็กหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางขนองแก้วดำอายุ77ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม5คนประกอบอาชีพหาปลารายได้ไม่แน่นอนที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมหลังคารั่วประตูหน้าต่างชำรุดจากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านทุนสำหรับประกอบอาชีพหรืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพประมงและทุนการศึกษาสำหรับเด็กหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่นางอ่ำแก้วแหลมอายุ89ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม2คนนางอ่ำเป็นผู้สูงอายุร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวกทำให้ต้องปัสสาวะและอุจจาระบนแคร่สภาพแคร่ที่ใช้นอนชำรุดทรุดโทรมไม้ไผ่ที่ทำแคร่หักเป็นบางซี่จากการสอบถามครัวเรือนต้องการเตียงนอนและที่นอนส้วมเคลื่อนที่และวอล์กเกอร์พยุงเดิน4ขาหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางผ่องกุนชีอายุ91ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม2คนนางผ่องร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวกสภาพบ้านชำรุดจากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนางเฉลิมศรีนุ้ยจันทร์อายุ63ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม2คนประกอบอาชีพรับจ้างเก็บพริกปัจจุบันอาศัยอยู่บนที่ดินของญาติสภาพบ้านชำรุดไม่ถูกสุขลักษณะจากการสอบถามครัวเรือนต้องการทุนสำหรับประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองและซ่อมแซมบ้านหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนายกำพลนุ้ยจันทร์อายุ40ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม3คนประกอบอาชีพประมงรายได้ไม่แน่นอนปัจจุบันอาศัยอยู่บนที่ดินของญาติสภาพบ้านชำรุดไม่ถูกสุขลักษณะจากการสอบถามครัวเรือนต้องการวัสดุสนับสนุนสำหรับประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังและทุนการศึกษาสำหรับเด็กหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่ครัวเรือนนายชิดสังเกลี้ยงอายุ76ปีมีสมาชิกในครัวเรือนรวม3คนประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนปัจจุบันอาศัยอยู่บนที่ดินของญาติสภาพบ้านชำรุดไม่ถูกสุขลักษณะ
จากการสอบถามครัวเรือนต้องการซ่อมแซมบ้านและทุนการศึกษาสำหรับเด็กหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือได้แก่